สวัสดีค่ะพบกับสวนเรื่องเมืองวันนี้น้องไอบูมาปลูกอะไรต้นเรือดาวเรืองดาวเรืองไหนชี้ซิอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเอามาเพื่ออุ๊ยต้นดาวเรืองตรงนี้นี่ค่ะอันนี้ต้นที่ผมแยกก้าไว้นะครับเพราะเมล็ดก็อายุประมาณ2 อาทิตย์นะฮะป่ะเราไปไว้ในโรงเรือนกันอืออือถ่ายเร็วอือปึ๊บเร็วลุกขึ้นเร็วใครถึงก่อนชนะเร็วเดี๋ยวเรามาดูต้นดาวเรืองที่ผมปักยอดไว้นะครับอัปเดตไว้ตอนนี้ก็ประมาณ11 วันนะครับเอาวางตรงนั้นแหละหนูใบบัวเนี่ยครับก็คือต้นที่ผมปักยอดไว้ประมาณ11 วันมันก็จะมีต้นที่พอดูได้นะครับอยู่3 ต้นคือ3 ต้นนี้นะครับสังเกตดูนะครับ3 ต้นเนี่ยก็คือผมใช้ยอดอ่อนของมันไม่ได้ใช้ยอดด้านบนนะครับเพราะว่ายอดด้านบนเนี่ยคือผมคงไม่ได้ตัดดอกมันนะครับเนี่ยครับ2 ต้นนี้มันเหี่ยวๆมันก็อาจจะเป็นอยู่นะครับแต่คือผมตัดยอดมาแล้วมันติดดอกด้วยผมไม่ได้ตัดดอกมันไปด้วยแต่ตรงยอดเล็กๆอ่ะนี่มีหอยตรงยอดเล็กๆอ่ะ3 ต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ3 ต้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแล้วล่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ประมาณ2 อาทิตย์ผมก็จะเปรียบเทียบอีกนะครับว่าไอ้ที่ตัดยอดมากับไอ้ที่เพาะเมล็ดเนี่ยอันไหนมันจะโตไวกว่ากันนะครับก็ผมก็รดน้ำเรื่อยๆนะครับรดน้ำเช้าเย็นวางไว้ที่ร่มแต่ถ้าพวกดาวเรืองผมอาจจะใช้เดี๋ยวผมจะลองใช้เคมีเข้าช่วยนะครับเช่นพวก15 15 15เสร็จหรือยังหนูใบบัวไม่เสียเตื้อไม่เสร็จเตี้ยมันเหลือเยอะเกินมันเหลือเยอะนะก็เนี่ยนะครับผมว่าสรุปก็คือมันเป็นนะครับเนี่ยยังดูต้นนี้ดีๆนะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือเวลาปักมันก็คือมันต้องตัดเอาดอกมันออกแล้วก็ตัดใบออกสักครึ่งหนึ่งโอเคครับอัปเดตสำหรับการทดลองการปักยอดดาวเรืองนะครับเดี๋ยวก็จะทดสอบควบคู่กับไอตัวที่เพาะโดยเมล็ดนะครับอันนี้เป็นดาวเรืองพันธุ์พื้นเมืองนะครับโอเคครับสำหรับสวนหลังบ้านวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับไปบัวแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายด้วย